การสักรูปภาพลวดลายต่างๆบนร่างกายในบ้านเราตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากทีเดียวนะคะแต่ใครที่จะตัดสินใจไปสักก็ต้องกล้าๆกันหน่อยละค่ะเพราะสักแล้วจะต้องฝังติดตัวเราไปตลอดจะลบรอยอีกครั้งก็ยากลำบากทีเดียวค่ะแต่ถ้าใครอยากมีรูปตัวเองที่มีรอยสักอยู่ก็ไม่ยากเลยค่ะ Photoshop เขาสามารถค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเปิดภาพลวดลายที่เราจะทำการสักขึ้นมาค่ะแล้วทำการ select เฉพาะส่วนภาพค่ะในที่นี้เราจะใช้ Magic Wand Tool ในการ select ตรงส่วนที่เป็นสีขาวค่ะแล้วก็ทำการ invert ค่ะโดยไปที่เมนู select เลือก invert เราก็จะได้ภาพลวดลายแล้วนะคะคราวนี้เราก็มาเปิดรูปภาพที่เราต้องการจะใส่รอยสักกันค่ะภาพนี้เราจะใส่รอยสักตรงบริเวณแขนนะคะเราก็คลิกที่ภาพลวดลายโดยใช้เครื่องมือ Move Tool ลากมาใส่ตรงบริเวณแขนของนางแบบค่ะจะเห็นว่าภาพมีขนาดใหญ่นะคะเราจะมาลดขนาดของภาพโดยไปที่เมนู Edit Free Transform หรือจะใช้คำสั่งลัดด้วยการกดปุ่ม Ctrl กับปุ่ม F ที่คีย์บอร์ดค่ะแล้วทำการย่อภาพให้เล็กลงนะคะแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้อัตราส่วนในการย่อที่ไม่ผิดเพี้ยนค่ะเมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็ให้กดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดค่ะแล้วเราจะกลับภาพลวดลายที่เราจะทำเป็นรอยสักให้หันหน้าไปทางเดียวกับนางแบบค่ะก็ไปที่เมนู Edit เลือก Transform คลิกที่ Flip Horizontal เรียบร้อยแล้วค่ะลวดลายก็หันหน้ามาทางเดียวกับนางแบบแล้วนะคะและขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเพิ่มความกลมกลืนให้รอยสักกลายเป็นเนื้อเดียวกับผิวนางแบบค่ะโดยมาทำงานที่หน้าต่างเลเยอร์นะคะให้คลิกทำงานที่เลเยอร์ลวดลายภาพค่ะแล้วมาที่ Set the Blending Mode for the layer เปลี่ยนโหมดเป็น Multiply ค่ะและปรับสีสันเพื่อเพิ่มความสมจริงโดยมาที่เมนู Image เลือก Adjustment Level แล้วปรับค่าให้สีลายสักใกล้เคียงกับสีผิวค่ะเมื่อได้แล้วก็คลิกที่ปุ่ม OK ค่ะกลับมาที่หน้าต่างเลเยอร์อีกครั้งนะคะเราจะทำการลดค่า Opacity ลงให้เหลือประมาณ 85 ค่ะเราก็จะได้รอยสักที่แขนแล้วนะคะหลังจากนี้เราจะมาเพิ่มความนุ่มนวลให้กับภาพกันค่ะเราจะต้องทำการรวมเลเยอร์ของภาพและรอยสักเข้าด้วยกันก่อนนะคะกลับมาที่หน้าต่างการทำงานของเลเยอร์ค่ะแล้วทำการ Merge Visible เราก็จะได้ภาพนางแบบกับรอยสักที่เป็นเลเยอร์เดียวกันแล้วค่ะจากนั้น Copy Layer เพิ่มขึ้นมาอีก1 Layer แล้วไปที่เมนู Filter Blur Partial Blur แล้วปรับค่า Radius เป็น 2แล้วคลิกที่ปุ่ม OK ค่ะภาพก็จะดูเบลอๆไม่ชัดนะคะแต่ไม่ต้องตกใจค่ะเรายังมีขั้นตอนอีกนิดหน่อย Copy Layer เพิ่มขึ้นมาอีก1 Layer ค่ะนำไปวางไว้ด้านบนสุดแล้วไปที่ Set the Blending Mode for the Layer เปลี่ยนโหมดเป็น Screen แล้วรวมเลเยอร์อีกครั้งค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอยสัก